คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับกำลังพรีเซนต์งานสำคัญหรือกำลังเดทกับคนรู้ใจบรรยากาศกำลังเคลิ้มเลยแล้วร่างกายเหมือนโดนแฮ็กจู่ๆก็สะอึกออกมาแบบห้ามไม่อยู่เลย เสียคาแรคเตอร์สุดๆค่ะเหมือนร่างกายประกาศว่าขอโทษนะฉันมีชีวิตของฉันเองอย่ามาสั่งฉันนะแล้วทำไมมันต้องเกิดตอนสำคัญทุกทีอะครับเหมือนระบบเลือกจังหวะแกล้งกันชัดอืมเพราะมันไม่ใช่เรื่องมารยาทค่ะแต่มันคือ reflex แบบอัตโนมัติแล้วที่พีคคือนักวิทยาศาสตร์เขามองว่าไอ้เจ้าสะอึกเนี่ยคือร่องรอยซอฟต์แวร์โบราณที่ติดมากับเราเลยตั้งแต่ยุคที่บรรพบุรุษเรายังเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยนะคะ ๆ เดี๋ยวนะแปลว่าเสียงสะอึกอาจเป็นเสียงของปลาในตัวเราเหรอครับประมาณนั้นเลยค่ะวันนี้เราจะพาไปแกะระบบว่าสะอึกเกิดจากอะไรทำไมมันรวนง่ายและทำไมมันถึงโยงไปถึงลูกออสได้จริงงั้นขอพื้นฐานก่อนเลยครับตอนผมสะอึกเนี่ยมันเกิดสงครามอะไรขึ้นข้างในตัวผมแน่ๆโอเคสั้นๆแบบเห็นภาพนะคะสะอึกคือการทำงานไม่เข้าจังหวะกันของ2 อย่างหลักๆอย่างแรกกระบังลมมันกระตุกหดตัวแรงแบบไม่สมัครใจทำให้เราสูดลมเข้าเฮือกแต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกันกล่องเสียงดันปิดปั้งตัดลมทันที ๆอ๋อลมพุ่งเข้าแต่ประตูโขกปิดใส่หน้าใช่ค่ะแล้วที่สำคัญคือมันเร็วมากประมาณ35มิลลิวินาทีหลังจากสูดลมเข้าประตูก็ปิดแล้วเสียงสะอึกเลยเกิดตอนลมนั่นกระแทกประตูนั่นแหละค่ะ35มิลลิวินาทีเร็วกว่าอารมณ์เสียของผมตอนตัดต่อพลาดอีกนะครับ จริงด้วยแล้ววงจรนี้ไม่ได้ทำครั้งเดียวนะคะมันเกิดซ้ำได้เป็นจังหวะเลยงั้นมันมีวงจรควบคุมจริงๆใช่ไหมครับไม่ใช่แค่กระบังลมเพี้ยนเฉยใช่เลยค่ะมันมีชื่อแท้ๆว่า Hiccup Reflex Arc มี3ช่วงเหมือนระบบสื่อสารเลยค่ะเริ่มจากขารับสัญญาณสิ่งกระตุ้นต่างๆวิ่งไปตามเส้นประสาทโดยเฉพาะคู่กลางอย่างเวกัสกับเฟรนิกส่งไปที่ศูนย์ประมวลผลแถวก้านสมองเชื่อมกับไขสันหลังช่วงคอ C3 ถึง C5 แล้วก็ส่งกลับมาที่ขาส่งออกสั่งให้กระบังลมหดตัวพร้อมกับสั่งให้คอหอยปิด ๆเหมือนมีผู้กำกับอยู่ในก้านสมองเลยครับแล้วพอสั่งผิดจังหวะเราก็สะอึกถูกต้องค่ะเป็นระบบอัตโนมัติเต็มตัวและเพราะมันเป็นอัตโนมัติเราเลยห้ามยากนั่นเองเอ๊ะแต่บางวันกินนิดเดียวก็สะอึกบางวันหัวเราะก็สะอึกมันบอบบางอะไรขนาดนั้นครับเพราะดีไซน์สายไฟของเรามันไม่ตรงไปตรงมาค่ะคือเส้นประสาทสำคัญอย่างเฟรนิกซ์กับเวกัสเนี่ยเส้นทางมันยาวและซับซ้อนมากพอโดนกระทบเล็กๆก็ยิงสัญญาณแปลกๆได้ง่ายเลยอ๋อเหมือนสายแลนยาว50เมตรแล้วโดนเก้าอี้ล้อทับทีเดียวสัญญาณสะดุดเลยใช่ไหมครับ เป๊กเลยค่ะโดยเฉพาะเจ้าเฟรนิกที่ต้นกำเนิดอยู่แถวคอ C3 ถึง C5 แต่ต้องลากสายลงไปคุมกระบังลมข้างล่างนุ่นมันเลยมีโอกาสถูกรบกวนระหว่างทางได้ง่ายมากแล้วทริกเกอร์ที่เจอบ่อยๆในชีวิตประจำวันล่ะครับตัวการหลักๆก็พวกกินเร็วกินเยอะของเผ็ดร้อนจัดเย็นจัดหรืออะไรที่ไปกระตุ้นหลอดอาหารและกระเพาะให้ขยายตัวแล้วก็ไปเบียดสายไฟจนสัญญาณลัดวงจรเข้าโหมดสะอึกนี่แหละค่ะโอเคมาถึงพาร์ทที่ทุกคนรอครับปลาลูกออสคนอย่างเราจะมีฟีเจอร์สัตว์น้ำติดมาทำไมนะครับเรื่องนี้มีทฤษฎีที่ชื่อยาวหน่อยนะ Tadpole-Gill Ventilation Hypothesis ค่ะเขาอธิบายว่ารูปแบบการสะอึกของเราคล้ายกลไกการหายใจของลูกออสมากเลย ลูกออสต้องทำ2 อย่างพร้อมกัน คือต้องสูบน้ำผ่านเหงือกเพื่อรับออกซิเจน แต่ต้องกันไม่ให้น้ำเข้าปอด ฮะแล้วทำไงครับมันเลยใช้วิธีสูบเข้าแรงๆแล้วปิดทางเข้าปอดทันที ซึ่งไอ้จังหวะสูบแล้วปิดเนี่ยแหละมันดันเหมือนอาการสะอึกของคนแบบหน้าขนลุกเลยค่ะอ๋อเหมือนโปรแกรมเดิมถูกใช้เพื่อกันน้ำเข้าปอดแต่พอเราอยู่บนบกแล้วมันกลายเป็นบั๊กที่โผล่มากวนใจใช่ค่ะในหนังสือดังอย่าง Your Inner Fish เขาก็บอกว่าร่างกายเราเป็นเหมือนการดัดแปลงของเดิมมากกว่าการออกแบบใหม่เอี่ยมบางอย่างก็เลยตกค้างมาเป็นรีเฟล็กซ์สะอึกได้ค่ะขอเล่นภาพใหญ่นะครับถ้าร่างกายเราเป็นของที่ดัดแปลงจากปลาทำไมมันยังเห็นร่องรอยได้ชัดขนาดนั้นมันมีหลักฐานพวกร่องต่อของวิวัฒนาการเยอะเลยค่ะอย่างปลาโบราณทิกทาลิกที่มีลักษณะผสมหรือพวกยีนที่ใช้สร้างนิ้วมือก็เป็นชุดคำสั่งเดียวกับที่ใช้สร้างครีบปลาธรรมชาติเขาชอบรีไซเคิลของเก่านะคะอ๋อแปลว่าสะอึกก็อยู่ในทีมเดียวกันคือระบบเก่าแล้วเอามาใช้ในร่างใหม่ใช่เลยค่ะเราเลยมองสะอึกได้2 มุมพร้อมกันเลยทั้งมรดกวิวัฒนาการและระบบรวนในผู้ใหญ่ที่บางครั้งต้องระวังโอเคครับฟังมาขนาดนี้แต่คนดูอาจคิดว่างั้นปล่อยไปสิมันคือปลาในตัวเราโอ้
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ โดยทั่วไปสะอึกไม่อันตรายและหายเองได้ แต่ถ้าสะอึกติดต่อกันเกิน 48 ชั่วโมง หรือเป็นเดือนๆ อันนี้ทางการแพทย์ถือว่าผิดปกตินะคะ อาจบ่งบอกถึงโรคที่ซ่อนอยู่ได้ ควรไปพบแพทย์นะคะ สรุปคือสะอึกได้ แต่สะอึกนานๆ อย่าชะล่าใจครับ แล้วถ้าอยากหายไวๆล่ะ มีวิธีที่วิทยาศาสตร์รองรับไหมครับ มีค่ะ หลักๆ คือเราต้องไปรีเซ็ตระบบด้วย 2-3 วิธีนี้ค่ะ 1. เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด การกลั้นหายใจหรือหายใจในถุงกระดาษ เพื่อให้สมองกลับไปโฟกัสการหายใจปกติ 2. กระตุ้นเส้นประสาทเวกัส เช่นดื่มน้ำเย็นจัด ดูดมะนาว หรือดึงลิ้น เหมือนส่งสัญญาณแรงๆ ไปกวนวงจรสะอึกให้มันหลุดลูปค่ะ อ๋อ สรุปคือไม่ได้ต้องแปะกระดาษหน้าผากใช่ไหมครับ แต่คือทำให้วงจร reflex มันหลุดลูปใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ จำง่ายๆ คือ เพิ่ม CO2 หรือกระตุ้นเวกัส เพื่อรีเซ็ตจังหวะหายใจค่ะ จริงๆ แล้วผมชอบบทสรุปแบบนี้ครับ สะอึกเป็นเรื่องน่ารำคาญ แต่พอมองลึกๆ มันคือหน้าต่างที่ทำให้เห็นว่า ร่างกายเราถูกประกอบขึ้นมาจากประวัติศาสตร์ยาวเป็น100 ล้านปี ใช่เลยค่ะ และมันสอนเรา2 อย่าง 1. อย่ารีบด่าว่าร่างกายพัง บางทีมันแค่ระบบเก่ารันอยู่ 2. ถ้ามันรันผิดปกตินานเกินไป เราก็ต้องจริงจังและตรวจให้ชัด เพราะในผู้ใหญ่มันอาจเป็นอาการบอกเหตุได้นะคะ ใครเคยสะอึกตอนเงียบๆ ในห้องประชุม แล้วอยากมุดพื้น คอมเมนต์มาหน่อยครับ เราจะตั้งชมรมปลาในตัวเรากัน โอ้โหถ้าพูดแบบโรแมนติกนิดนึงนะคะ ครั้งหน้าเวลาสะอึกลองคิดว่าอดีตการของวิวัฒนาการกำลังทักทายเราอยู่นะ แต่อย่าลืมดูความผิดปกติด้วยนะคะ จริงครับ และถ้าสะอึกนานผิดปกติ อย่าฝืนเทสวิธีแปลกๆ อย่างเดียว ไปเช็คกับแพทย์ให้ชัวร์ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป